นายหัวจรครับนายหัวจรครับคุณพิมัดครับขับบุกล้อครับมือใหม่อัดครับลงแมคโครครับพี่ยอนต่อยล้างเลยพี่หมัดมาเฮ้ยอะไรฮะไม่มีเลยขึ้นไปเลยได้เอาขึ้นไปเรียบไม่มีนะพี่มัดเดินหน้าเลยเดินได้เดินไปเรือไปจอนมือไม้ลงกับลงไม่โก้ครับไปจอนปล่อยลงเลยปล่อยลงเลยไม่ต้องเลยปล่อยอันนี้ปล่อยนะว้าตึ้งปืนเลยไปย้อนนี่นายวัวพวกรอครับแต่มาลงครับไม่โคลงไม่โคจากสายเพชรแม่พร้อมกับนายว่าพวกรอครับอันนี้ก็คือฮัทข้าบนเหล็กลงจากสายเพชรครับก็คือมาจำนานเหมือนเดิมครับเดินไปเลย